ผู้ป่วยไตบางท่านนะคะมีอาการคันเดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าให้ฟังค่ะว่าอาการคันที่ท่านเป็นอยู่นะคะอาจจะอันตรายได้มากกว่าที่ท่านคิดค่ะโดยอาการคันสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะจะมีได้หลากหลายสาเหตุค่ะในวันนี้หมอจะขอยกตัวอย่างหนึ่งในสาเหตุที่เกิดอาการคันได้นั่นก็คือมีฟอสฟอรัสในเลือดสูงนะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีไตเรื้อรังค่ะโดยทั่วไปแล้วพอเรายิ่งมีการทำงานของไตที่แย่ลงเรื่อยๆนะคะการควบคุมสมดุลเกลือแร่จะเสียไปก็มีแนวโน้มที่จะมีเกลือแร่ฟอสฟอรัสสูงท่านใดที่คุมอาหารไม่ดีนะคะก็ถ้าเกิดว่าท่านมีเกลือแร่ฟอสฟอรัสในเรื่องสูงไตจะต้องทำหน้าที่ในการกำจัดฟอสฟอรัสนอกจากนี้ค่ะในคนไข้ไตที่เป็นไตระยะท้ายแล้วนะคะก็จะมีการสร้างวิตามินดีที่ลดลงด้วยนะคะวิตามินดีนะคะมาจาก2ที่มาจากการที่เราไปโดนแสงแดดแล้วก็เปลี่ยนวิตามินดีจากผิวหนังมาเป็นวิตามินดีที่เราใช้กันกับการที่ได้วิตามินดีจากอาหารที่เราทานแต่ละวันแต่ละมื้อเนี่ยค่ะจะได้รับวิตามินดีเนี่ยถือว่าน้อยมากนะคะดังนั้นวิตามินดีจะต้องได้รับจากแสงแดดซึ่งพอวิตามินดีได้รับจากแสงแดดเนี่ยจำเป็นจะต้องมาเปลี่ยนที่ตับและไตด้วยนะคะต้องมีทั้ง2อวัยวะที่ปกติท่านถึงจะได้รับวิตามินดีที่เพียงพอดังนั้นท่านใดที่ตับปกติแต่ว่าไตทำงานบกพร่องไปก็คือคนไข้ไตเรื้อรังของเรานี่เองนะคะพอเป็นระยะท้ายก็จะทำให้วิตามินดีที่มีอยู่แล้วค่ะไม่สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ก็เลยเหมือนกับว่าเราเนี่ยมีวิตามินดีที่ลดลงอยู่แล้วนะคะโดยวิตามินดีก็จะทำหน้าที่ในการเพิ่มแคลเซียมแล้วก็เพิ่มฟอสฟอรัสนะคะดังนั้นพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วร่างกายจะทำยังไงก็คือมีทั้งเกลือแร่ฟอสฟอรัสที่สูงนะคะแต่ว่าไตของเราก็ไม่สามารถขับฟอสฟอรัสได้สุดท้ายร่างกายจะต้องหาวิธีว่าจะปล่อยฟอสฟอรัสสูงอยู่นานเนี่ยไม่ได้จะต้องทำให้ฟอสฟอรัสลดระดับลงแต่ในเมื่อไตไม่สามารถจะเคลียร์ได้ก็จะต้องไปจับกับเกลือแร่ตัวหนึ่งก็คือเกลือแร่แคลเซียมนะคะเกลือแร่แคลเซียมมีอยู่เท่าไหร่ค่ะจะมาโดนจับกับฟอสฟอรัสเพื่อลดระดับของฟอสฟอรัสในร่างกายสุดท้ายแคลเซียมในเลือดของเราก็จะลดลงยิ่งไปกว่านั้นนะคะอย่างที่หมอบอกก็คือตัววิตามินดีนะคะจะทำหน้าที่ในการเพิ่มแคลเซียมแล้วก็เพิ่มฟอสฟอรัสใช่ไหมคะในกรณีนี้ค่ะวิตามินดีของเราลดลงก็ทำให้มีการสร้างแคลเซียมลดลงสุดท้ายในร่างกายก็จะเหลือทั้งหมด3สถานการณ์อยู่ในร่างกายของเรานะคะก็คือฟอสฟอรัสก็สูงเพราะว่าเคลียร์ออกไม่หมดแคลเซียมก็ต่ำเพราะเอาไปจับกับฟอสฟอรัสและวิตามินดีก็มีการสร้างน้อยลงเพราะว่าไตของเราทำงานน้อยลงทีนี้ร่างกายจะปล่อยไว้แบบเนี้ยไม่ได้ก็จะต้องทำให้ทั้ง3อย่างเนี่ยค่ะเข้าสู่สถานการณ์ที่ปกติก็คือฟอสฟอรัสก็ต้องลดระดับสู่ปกติแคลเซียมก็ต้องเพิ่มระดับสู่ปกติแล้วก็วิตามินดีก็จะต้องได้รับการสร้างมากขึ้นแต่ก็เนื่องจากไตทำงานไม่ไหวแล้วเพราะว่าไตของเราแย่ลงมากแล้วดังนั้นก็จะต้องมีต่อมหนึ่งนะคะมาช่วยทำงานต่อมนี้เนี่ยอยู่ที่คอนะคะเรียกว่าต่อมพาราไทรอยด์จะสร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าฮอร์โมนพาราไทรอยด์นะคะจาก3ภาวะที่หมอเล่าไปนี้เองค่ะจะไปกระตุ้นตัวต่อมพาราไทรอยด์เพื่อผลิตฮอร์โมนพาราไทรอยด์ขึ้นมานะคะหน้าที่ของฮอร์โมนพาราไทรอยด์นี้จะมีอยู่2หน้าที่แรกก็คือเขาผลิตมาเพื่อจะช่วยไตของเรานี่เองนะคะทำหน้าที่ในการว่าฟอสฟอรัสสูงงั้นก็ไปช่วยไตหน่อยให้ช่วยไตขับฟอสฟอรัสให้ได้มากขึ้นแคลเซียมต่ำก็ไปช่วยไตดูดกับแคลเซียมให้ได้มากขึ้นนอกจากนี้ต่อมพาราไทรอยด์ก็ไปออกฤทธิ์ที่กระดูกด้วยนะคะต่อมพาราไทรอยด์จะไปเพิ่มการดึงแคลเซียมออกจากกระดูกนะคะพอแคลเซียมต่ำใช่ไหมคะก็ไปสลายแคลเซียมที่กระดูกไปสลายแคลเซียมที่กระดูกมากขึ้นเพื่อเพิ่มระดับแคลเซียมในเลือดนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าภาวะนี้เป็นภาวะแค่ชั่วคราวต่อมพาราไทรอยด์ก็อาจจะทำงานผลิตฮอร์โมนพาราไทรอยด์สูงแค่ชั่วคราวสุดท้ายก็จะปรับสมดุลก็ไม่เป็นไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไตแย่ลงและคุมฟอสฟอรัสก็ยังไม่ดีก็จะเกิดภาวะนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะก็คือฟอสฟอรัสก็สูงวิตามินดีของเราก็ต้องต่ำอยู่แล้วนะคะเพราะว่าไตผลิตไม่ได้แคลเซียมในเลือดก็ต่ำอีกก็จะบังคับให้ต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยต้องผลิตฮอร์โมนพาราไทรอยด์ซ้ำแล้วซ้ำอีกไปเรื่อยๆนะคะสุดท้ายแล้วก็จะผลิต
ฮอร์โมนพาราไทรอยด์ปริมาณมหาศาลเลยแล้วก็สุดท้ายก็จะไปสลายแคลเซียมที่กระดูกสุดท้ายก็จะทำให้คนไข้ของเราค่ะปวดกระดูกมีกระดูกหักนะคะกระดูกผิดรูปจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อมีความผิดปกติของกล้ามเนื้อนะคะมีหลอดเลือดแดงแข็งนะคะมีการตกตะกอนของแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสที่จับกันเนี่ยค่ะตกอยู่ในหลอดเลือดก็ทำให้หลอดเลือดเราแข็งโดยเฉพาะในผู้ป่วยที่ฟอกเลือดไตเนี่ยบางทีเส้นเลือดที่ใช้ฟอกค่ะอาจจะอุดตันได้ง่ายเลยนะคะสำหรับบางท่านอาจจะเคยเห็นว่ามีก้อนแข็งๆตามเนื้อเยื่อต่างๆอันนี้ก็คือก้อนของแคลเซียมที่เกาะตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายซึ่งถ้าเกิดมีเยอะๆมากๆก็จะทำให้มีแผลเรื้อรังไม่หายส่วนอาการคันตามผิวหนังเป็นเรื่องของฟอสฟอรัสที่มีมากในเลือดก็เลยไปสะสมที่เนื้อเยื่อใต้ผิวหนังก็ทำให้เกิดอาการคันได้ง่ายดังนั้นอาการคันในผู้ป่วยไตเรื้อรังค่ะบางท่านก็จะรู้สึกแค่ว่าเป็นความทุกข์ทรมานของการที่ว่าจะต้องมาคันจะต้องคอยมาเกาเท่านั้นนะคะที่จริงก็อาจจะมีอันตรายได้มากถึงขนาดทำให้มีกระดูกบางรวมทั้งมีความผิดปกติของหลอดเลือดต่างๆตามมาค่ะซึ่งวิธีการที่จะลดระดับฟอสฟอรัสในร่างกายนะคะก็มีอยู่ด้วยกัน4วิธีนั่นก็คือข้อแรกใช้คุมอาหารหลีกเลี่ยงนะคะปลาเล็กปลาน้อยกบแมลงนะคะพวกที่มีโปรตีนมากเนื้อนมเมล็ดธัญพืชแล้วก็พวกน้ำที่เป็นน้ำโคลาน้ำสีดำแล้วก็พวกกาแฟนะคะวิธีที่2ก็คือการทานยาวิธีที่3สำหรับท่านใดที่ฟอกเลือดนะคะอันนี้คุณหมออาจจะเพิ่มรอบของการฟอกเลือดให้มากขึ้นรวมทั้งถ้าเกิดต่อมพาราไทรอยด์ค่ะมีการผลิตฮอร์โมนพาราไทรอยด์ปริมาณมหาศาลนะคะส่วนใหญ่เราก็จะมักจะใช้ระดับที่เกิน 1,000 พิโคกรัมต่อเดซิลิตรคุณหมออาจจะพิจารณาให้รับการตัดต่อมพาราไทรอยด์ทิ้งค่ะซึ่งการรักษาฟอสฟอรัสในเลือดสูงค่ะจะเห็นว่ามีหลากหลายวิธีแต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดวิธีที่เป็นการป้องกันก็ยังอยู่ในการที่ควรจะคุมอาหารฟอสฟอรัสให้ได้มากที่สุดค่ะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่า channel นี้มีประโยชน์ค่ะสามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ทาง Facebook นะคะ channel หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและท่านใดที่ต้องการแนะนำวิดีโอฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ